กาสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะเมื่อนี้ก็มาเจอพบพอกับบ่าวเรือนเส้นเก่าเส้นเคยห่างหานกันมาดนเนาะทนกระแสกับอันนอไมลันเมื่อนี้ก็พอดีเอื้อยไผมาแต่เมืองพลทองเนาะเอาหน่อไม้มาฝากบ่าวเรือนก็จะพาทุกคนมาแกงหน่อไม้ใส่กระดูกเดี๋ยวไปติดตามไปรับชมน้ำกันเนาะได้หน่อไม้มาประมาณ2กิโลเนาะกำลังปอกอยู่เป็นหน่อไม้มาใหม่ๆสดๆเนาะแล้วก็พร้อมกับบรรยากาศตอนเช้าฝนลงมาเมื่อคืนตื่นสมากะถอยไปนึงพอดีออกมานั่งอยู่นอกเนาะปอกหน่อไม้กำลังจะแกงอยู่เดี๋ยวไปรับไปชมน้ำกันเลยเนาะทุกคนว่าจะเป็นอะไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยโอเค